ดอกหญ้าในพายุตอนที่11บัวเดินเลี้ยวเข้าบ้านจิตราโดยมีปวีณถือซองเอกสารตามเข้ามาร้องเรียกให้หยุดก่อนมันเป็นหน้าที่ของพ่ออยู่แล้วที่ต้องดูแลวางแผนอนาคตให้ลูกพ่อติดต่อมหาวิทยาลัยที่เมืองนอกให้บัวแล้วจบภาคเรียนนี้ลาออกแล้วไปเรียนต่อที่นู่นได้เลยเอาดีกรีด้านบริหารกลับมาพ่อจะยกบริษัทยาให้บัวปวีณยื่นซองเอกสารในมือไปตรงหน้าบัวที่คุณวางแผนมาทั้งหมดนี้เคยถามบัวสักคำไหมว่าเห็นดีเห็นงามด้วยหรือเปล่าจะบอกอะไรให้บัวอยากกลับไปเป็นครูสอนดนตรีที่ภูเขียวตามฝันของบัวว่าแล้วบัวเดินหนีขึ้นข้างบนจิตราได้ยินการสนทนาครั้งนี้โดยตลอดเข้ามาหาน้องชายพร้อมกับบอกว่าบัวนิสัยเหมือนเขานั่นแหละเธอดีและเชื่อมั่นในตัวเองสูงจะยังไงก็ควรจะฟังผมบ้างผมทำทุกอย่างก็เพราะหวังดีกับลูกเธอหวังดีกับบัวหรือจะใช้บัวเป็นเครื่องมือให้ยายวีปรับปรุงตัวอย่างที่เธอว่ากันแน่ระวังมันจะเหมือนการโยนน้ำเข้ากองไฟนะปวีณคำเตือนของจิตราทำให้ปวีณน่าเครียดในเวลาต่อมาปวีณกลับมาที่ตึกใหญ่เห็นวรรณพรกับวิภูษานั่งรอท่าอยู่ทำเมินไม่สนใจจะเดินเลยไปที่ห้องทำงานวรรณพรปราดมาจับแขนไว้ขอร้องอย่าเพิ่งไปลูกสัญญาแล้วว่าจะเลิกคบกับเพื่อนชั่วพวกนั้นแล้ววิภูษาถือพานดอกไม้ธูปเทียนเข้ามากราบเท้าปวีณวิกราบขอโทษคุณพ่อที่ทำให้คุณพ่อโกรธวิสัญญาว่าจะไม่ทำตัวเหลวไหลอีกแล้วยกโทษให้วิด้วยนะคะอย่าสัญญาแต่ปากอย่าลืมคำที่ฉันคาดโทษแกเอาไว้แล้วกันคราวหน้าฉันตัดเป็นตัดตายกับแกแน่พูดจบปวีณเดินต่อไปวิภูษามองตามจนรับสายตายิ้มเยาะว่าตัวเองพูดแบบนี้เป็นร้อยครั้งแล้วไม่เห็นทำได้สักครั้งทำไมพ่อยังเชื่ออีกวรรณพรตีแขนลูกดังเพี้ยเตือนว่าอย่าปากดีไปลืมแล้วหรือว่าตอนนี้แกไม่ใช่ลูกสาวคนเดียวของเขาแล้วจะเอาแต่ใจแบบเมื่อก่อนไม่ได้ก็บอกแล้วไงว่าวิไม่สนวิไม่กลัวนางบัวหรอกเลิกเอามันมาขู่วิสักทีพูดไม่ทันขาดคำพงระพีเดินเข้ามาวรรณพรอยากให้ลูกเอาใจเขาบ้างไล่ให้ไปเอาน้ำเย็นมาให้เขาดื่มเธอกลับตะโกนเรียกรุ่งให้จัดการแทนไม่เป็นไรครับผมอยากอาบน้ำมากกว่าพงระพีว่าแล้วเดินลิ้วขึ้นข้างบนเธอย้อนถามจะต้องไปเอาใจทำไมในเมื่อเขาไปเริงร่ากับหญิงอื่นแล้วตาพีไม่ใช่คนแบบนั้นหรือถ้าจริงแกก็ต้องมัดใจเขาให้ได้ทำให้เขาลืมผู้หญิงคนอื่นไปผสมน้ำอุ่นให้เขาอาบแม่บอกให้ไปเดี๋ยวนี้วรรณพรดันหลังวิภูษาให้เดินตามพงระพีแต่แทนที่จะมาเอาใจอย่างที่แม่สอนเธอกลับพูดจาหาเรื่องทะเลาะกับเขาหาว่าไปนอนกับพินปทูมาเธอท้าให้เขาพิสูจน์คำด้วยการนอนกับเธอแล้วเข้าไปกอดจูบลุกไล่เขาดันตัวเธอออกห่างวิความรักไม่ได้พิสูจน์ได้ด้วยเรื่องบนเตียงหรอกนะพี่จะไปนอนห้องโน้นพงระพีเดินหนีไปเลยวิภูษาอารมณ์ค้างที่พงระพีไม่ยอมมีอะไรด้วยรอจนทุกคนหลับไปแล้วย่องลงไปหาเอกที่ห้องใช้เขาเป็นที่ระบายความใคร่ยุ้ยพาพินปทูมาพบพงระพีที่รออยู่ในห้องประชุมแล้วขยับจะไปเขาเรียกไว้สั่งให้นั่งอยู่ด้วยกันก่อนเธอรับคำเดินไปนั่งเก้าอี้ห่างออกมาอย่างงงๆพินปทูหน้าคว่ำทันทีกลัวฉันเมาเหมือนวันนั้นอีกหรือไงคะผมให้เกียรติคุณในฐานะลูกค้าต่างหากว่าแล้วพงระพีกดรีโมทเปิดจอมอนิเตอร์ที่ติดผนังห้องเป็นภาพบัวกำลังเล่นเปียโนซึ่งตัดต่อเรียบร้อยแล้วพินปทูชมว่าสวยมากเขาอธิบายว่าฝ่าย PR ปล่อยคลิปนี้และภาพนิ่งออกไปทางสื่อโซเชียลแล้วแค่ชั่วโมงเดียวยอดไลค์ยอดวิวพุ่งไปเกือบแสนชินวิ่งหน้าตื่นเข้ามาบอสครับนักข่าวถามกันใหญ่ว่ามีคุณบัวมาด้วยหรือเปล่า
บอสครับ ผมติดต่อนักข่าวให้ไปทำข่าวงานอีเวนต์โปรโมทสินค้าเราวันหยุดนี้ นักข่าวถามกันใหญ่ว่ามีคุณบัวไปด้วยหรือเปล่า จะให้ผมตอบพวกเขาว่าไงดี เพ็ญปทูออกจากห้องประชุมสีหน้าครุ่นคิดหนัก นึกถึงเรื่องที่ชินเล่าให้ฟังตอนที่พงษ์ระพีไปเปิดตลาดแถวชัยภูมิ เกิดอุบัติเหตุขาหัก บัวเป็นคนพาเขาไปรักษาที่กระท่อมกลางป่าภูเขียวนานเป็น2 เดือน จึงอยากพิสูจน์ให้แน่ใจว่าพงษ์ระพีรักบัวจริงหรือเปล่ายาสมุนไพรรักษาแผลสดสูตรของกล้าทำรายได้ให้บริษัทของประวีณเป็นกอบเป็นกำยาสูตรนี้เป็นที่ต้องการของร้านขายยาทั่วประเทศทำให้ผลิตแทบไม่ทันระหว่างที่ประวีณกำลังดูคนงานยกกล่องสมุนไพรสูตรของกล้าขึ้นรถบรรทุกพงษ์ระพีมาขอพบมีธุระจะคุยด้วยประวีณจึงพาเขาไปที่ห้องทำงานจากนั้นพงษ์ระพีเปิดคลิปบัวเล่นเปียโนจากในแท็บเล็ตให้ประวีณดูทั้งลูกค้าทั้งคนในสังคมโซเชียลกำลังชื่นชอบการเล่นเปียโนของบัวมากผมก็เลยอยากขออนุญาตคุณพ่อพาบัวไปออกงานอีเวนต์วันหยุดนี้ผมรับปากจะไม่ทำให้กระทบต่อการเรียนของบัวครับประวีณอนุญาตให้พงษ์ระพีพาบัวไปงานอีเวนต์แต่มีข้อแม้ว่าเขาต้องช่วยพูดให้เธอยอมไปเรียนต่อเมืองนอกเขาจะลองคุยให้แต่ไม่รับปากว่าสำเร็จหรือเปล่าในเวลาต่อมาพงษ์ระพีขับรถมารับบัวที่ตึกเรียนเธอเห็นเขามาก็ดีใจเผลอตัววิ่งเข้าไปหาแต่นึกขึ้นได้ว่าไม่ควรแสดงออกแบบนี้จึงหยุดวิ่งปรับสีหน้าเฉยเมยแล้วจึงเดินไปที่รถยื่นเงิน1 ปึกให้เขานี่เป็นเงินค่าจ้างถ่ายแบบที่ชินโอนมาให้เธอส่งให้เขาเป็นค่าผ่อนชำระคีย์บอร์ดฉันขี้เกียจรับเศษเงินทีละนิดทีละหน่อยเธอเก็บไว้ก่อนทำงานให้จบแล้วค่อยให้ฉันทีเดียวเลยอ้าวที่ถ่ายไปคราวก่อนยังไม่จบอีกหรือพงษ์ระพีสายหน้าต้องมีงานอีเวนต์โปรโมทเครื่องประดับต่อเนื่องอีกชวนให้บัวขึ้นรถเธอร้องเอะอะนี่จะทำงานกันวันนี้เลยหรือในเวลาต่อมาพงษ์ระพีพาบัวมาที่ร้านเสริมความงามซึ่งตั้งอยู่ในห้างเพ็ญปทูที่นั่งรอท่าอยู่กับเจ้าของร้านรีบลุกขึ้นต้อนรับผมฝากเพนด้วยเสร็จแล้วโทรศัพท์เรียกผมนะครับไม่ต้องห่วงนะคะไว้ใจช่างได้บัวไม่อยากอยู่กับเพ็ญปทูก็เลยจับแขนพงษ์ระพีเอาไว้เป็นทำนองไม่ให้ไปเขาตบหลังมือเธอเบาๆบอกว่าไม่ต้องกังวลเขาไม่ได้ไปไหนไกลนั่งรอที่ร้านกาแฟแถวนี้แล้วพลาจากไปเพ็ญปทูแนะนำบัวให้รู้จักกับเจ้าของร้านที่จะมาช่วยแปลงโฉมให้ช่างทำผมในร้านจำบัวได้เพราะตามดูคลิปของเธอใน YouTube เข้ามาขอถ่ายรูปด้วยเพ็ญปทูมองบัวที่กำลังถ่ายรูปกับแฟนคลับไม่ได้ชื่นชมที่เธอเป็นที่รู้จักแต่มองอย่างมีแผนร้ายเสร็จจากทำผมเพ็ญปทูพาบัวไปเลือกซื้อชุดเธอไม่ชินกับการแต่งตัวหยิบให้เพ็ญปทูส่งไป1 ชุดเพ็ญปทูหาว่าชุดดูธรรมดาเกินไปเราต้องเลือกชุดที่ใส่แล้วดูแพงดูมีระดับคนจะได้ไม่รู้ว่าบัวเป็นเด็กต่างจังหวัดอ๋อคุณเพนชอบของปลอมนี่เองงั้นรบกวนคุณช่วยเลือกให้ทีคือฉันไม่ถนัดเรื่องลอกคราบแดกดันจบบัวเดินไปนั่งรอที่โซฟาเพ็ญปทูเลือกชุดส่งให้พนักงานหลายตัวมีชุดสีแดงเซ็กซี่เป็นตัวสุดท้ายบัวเห็นเข้าก็โวยวายว่าไม่เอาชุดนี้คืนใส่มีหวังโดนควายขวิดพนักงานหัวเราะขำแต่เพ็ญปทูไม่ขำด้วยลองใส่ดูก่อนค่ะเพราะสีนี้จะขับผิวทำให้เครื่องประดับโดดเด่นเป็นพิเศษให้น้องลองเลยนะคะพนักงานเชิญบัวไปที่ห้องลองเสื้อเธอเดินตามพนักงานโดยมีเพ็ญปทูปิดท้ายทิ้งย่ามคู่ใจไว้ที่โซฟาระหว่างที่พนักงานยืนรอบัวเข้าไปลองชุดในห้องเพ็
นพทูโทรศัพท์บอกทางมาร้านนี้ให้พงระพีรู้ถ้ามาถึงแล้วให้เดินเข้ามาด้านในเลยวางสายแล้วหันไปทางพนักงานแต่งเรื่องว่าลืมไปว่าต้องหาสูตรกางเกงเท่ๆให้บัวลองด้วยขอให้พนักงานช่วยพาไปดูน้องบัวเดี๋ยวพี่มานะคะรอพี่5 นาทีค่ะเพ็ญพทูไม่รอคำตอบจากบัวเดินลิ้วไปกับพนักงานบัวเปิดประตูออกมาจะให้ช่วยรูดซิปเพราะรูดเองไม่ถนัดแต่ทั้งคู่ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วพงระพีมาถึงร้านเสื้อพอดีกับที่เพ็ญพทูเดินออกมากับพนักงานเธอบอกให้เขาไปช่วยดูบัวลองชุดหน่อยว่าโอเคหรือเปล่าเธอขอไปดูสูตรผู้หญิงสักครู่พงระพีไม่ได้เอะใจอะไรตรงไปที่ห้องลองเสื้อเพ็ญพทูรออยู่อึดใจจึงบอกให้พนักงานช่วยเลือกสูตรให้สัก2 ชุดเธอขอไปโทรศัพท์ก่อนแล้วย่องกลับไปที่ห้องลองเสื้อบัวกำลังส่องกระจกดูชุดราตรีสีแดงที่ตัวเองสวมอยู่ได้ยินเสียงคนเข้ามานึกว่าเป็นเพ็ญพทูจัดแจงให้ช่วยรูดซิปให้หน่อยรูดเองไม่ถนัดพงระพีเข้าไปรูดซิปให้เธอเห็นเขาในกระจกก็ตกใจจะเบี่ยงตัวหนีไม่อยากโดนซิปหนีบเนื้อก็ยืนอยู่เฉยๆฉันเบื่อจะแย่อยู่แล้วนะให้ทำอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดพงระพีไม่ว่าอะไรถ้าเธออยากจะถอนตัวบัวไม่มีทางยอมแพ้กับเรื่องแค่นี้และที่สำคัญตนอยากได้เงินจะเก็บเอาไว้จ่ายค่าคีย์บอร์ดให้เขาจะได้หมดเร็วๆขี้เกียจเป็นลูกหนี้ใครนานๆเขารูดซิปเสร็จพอดีบัวหันขวับแต่เขายังไม่ได้ถอยไปไหนใบหน้าทั้งคู่เกือบชนกันเธอตกใจผงะถอยหลังชนเข้ากับกระจกเงาเขารีบดึงเธอให้พ้นจากกระจกทำให้เธอเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดเขารีบดึงเธอให้พ้นจากกระจกทำให้เธอเข้ามาอยู่ในอ้อมแขนต่างฝ่ายต่างชะงักเพ็ญพทูที่แอบมองอยู่ยิ่งมั่นใจว่าพงระพีชอบบัวรีบถอยออกมาพยายามควบคุมอารมณ์ให้เป็นปกติมีเสียงมือถือของบัวดังขึ้นเธอเดินไปหยิบมันออกมาจากย่ามเห็นหน้าจอเป็นรูปเดชาโทรมารีบกดรับสายบัวฝากมือถือไว้ที่ฉันเพ็ญพทูเพื่อนของคุณพีค่ะเราเคยเจอกันที่บางแสนแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้บัวไม่สะดวกมารับสายกำลังอยู่ในห้องแต่งตัวกับคุณพีเดชาโวยวายอยู่กัน2 คนหรือมีใครอยู่ด้วยเพ็ญพทูทำเป็นอึกอักบอกให้เขาโทรมาใหม่ก็แล้วกันตนจะบอกบัวว่าเขาโทรมาแล้ววางสายไปเลยจากนั้นกลับไปที่ห้องลองเสื้อพงระพีถือชุดสีแดงอยู่ส่วนบัวอยู่ในห้องกำลังลองชุดอื่นอยู่เขาติว่าชุดแดงนี้โป๊ไปหน่อยเพ็ญพทูมองไปทางห้องลองชุดแล้วดึงเขาออกมาให้ห่างพูดเสียงเกือบกระซิบว่าชุดนี้บัวเลือกเองเธอทักท้วงแล้วแต่บัวคงอยากลองใส่ชุดอะไรใหม่ๆบ้างน้องว่าคนที่มาจีบเขาชอบแนวนี้เลยอยากใส่ให้คนนั้นดูคนที่มาจีบบัวงั้นเหรอรู้สึกจะชื่อเดชานะคะแต่คุณอย่าไปว่าน้องนะคะน้องขอร้องไม่ให้ฉันบอกคุณเพ็ญพทูแต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะระหว่างที่พูดคอยสังเกตอาการพงระพีตลอดเห็นได้ชัดว่าเริ่มหงุดหงิดที่มหาวิทยาลัยเดชายังหัวเสียเรื่องที่พงระพีเข้าไปอยู่ในห้องแต่งตัวกับบัวด่าเขาว่าไอ้หัวงูแต่งงานแล้วยังหาเรื่องวนเวียนใกล้บัวอยู่ได้ดูสีตาเดินเข้ามาทักเขากำลังอารมณ์ค้างจากเรื่องบัวหันไปเล่นงานเธอทำไมไม่บอกว่าบัวต้องเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเครื่องประดับของพงระพีนึกว่างานจบไปแล้วยังมีถ่ายต่ออีกบัวได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือสีตาก็เพิ่งรู้แต่มันก็ดีเหมือนกันนะบัวออกจะสวยสีตายังชอบดูบัวตอนแต่งตัวแต่งหน้าดูเหมือนนางแบบดีออกเดชาไม่เห็นจะดีตรงไหนไม่อยากเห็นบัวฟุ้งเฟ้อไปกับวัตถุทำตัวเหมือนสาวเมืองกรุงที่ดีแต่สวมหน้ากากเข้าหากัน
ดุสิตาถึงกับหน้าเสียเขารู้สึกตัวรีบบอกว่าไม่ได้หมายถึงเธอถ้าพูดแรงไปต้องขอโทษด้วยเธอหยิบกล่องคุกกี้เอามาวางให้เขาตรงหน้าบัวไม่มีวันเป็นแบบนั้นหรอกดูสิเขาทั้งเรียนทั้งทำงานแต่ก็ยังห่วงคุณอุตส่าห์ทำคุกกี้ฝากสีตามาให้คุณไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้ทำขนมฝรั่งได้ตั้งหลายอย่างคงจะลืมขนมบ้านนอกบ้านนาไปแล้วบอกบัวด้วยว่าผมไม่ชอบกินขนมพวกนี้แต่บัวเขาจะเสียใจนะเขากำชับนักหนาให้เดชาชิมให้ได้เขาบอกว่าคนอื่นน่ะชอบพูดเอาใจแต่เดชาตรงไปตรงมาจริงใจที่สุดเขาเชื่อเดชาคนเดียวดุสิตามองเดชาที่หยิบคุกกี้ใส่ปากถามว่าเป็นอย่างไรบ้างใช้ได้เห็นมือหนักขนาดนั้นทำขนมอร่อยนะเนี่ยอร่อยก็กินเยอะๆสิดุสิตาขยันขยอเดชาหยิบขนมกินไม่หยุดยิ้มปลื้มมีความสุขลืมเรื่องขุ่นข้องหมองใจเมื่อสักครู่นี้ไปสิ้นดุสิตาพลอยสุขใจไปด้วยเดชายื่นคุกกี้ให้เธอชิมเธอยิ้มเขินๆก่อนจะอ้าปากกินคุกกี้ที่เขาป้อนเย็นวันเดียวกันบัวกับดุสิตาเห็นวิภูษากับเอกกอดจูบกันที่มุมลับตาหลังบ้านปวีณแถมฝ่ายหญิงยังนัดแนะคืนนี้เจอกันอีกครั้งแล้วหลบเข้าบ้านทางด้านหลังโดยที่เอกเดินเลี่ยงไปด้านหน้าเพื่อไม่ให้ใครจับพิรุธได้บัวโมโหแทนพงระพีพุ่งไปดักหน้าเขาไว้ดุสิตาพยายามคว้าแขนแต่ไม่ทันนายจะทำชั่วๆกับใครฉันไม่สนแต่ต้องไม่ใช่กับคุณพีเอกตกใจมากที่เห็นบัวละล่ำละลักว่าจะไม่ทำอีกขอร้องเธออย่าบอกใครเธอสติแตกกระชากคอเสื้อเขาเข้ามาใกล้ด่าว่าเนรคุณกินบนเรือนที่บนหลังคาดุสิตาต้องเข้ามาแตะแขนบัวเป็นการปรามไว้ก่อนบัวรู้ว่าเรื่องนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังก้าวฉับๆไปที่บ้านพ่อเอกถึงกับหน้าตาตื่นคุณสิตาช่วยขอร้องคุณบัวอย่าบอกใครเรื่องนี้นะครับผมกราบละบัวเดินหน้าบอกบุญไม่รับมาอยู่ที่หน้าห้องวิภูษาอยากจะจิกหัวเธอมาตบให้หายแค้นที่สวมเขาให้พงระพีแต่ก็ได้แค่คิดเพราะวรรณพรโวยวายเข้ามาเสียก่อนว่าสะมาทำอะไรตรงนี้หนูเห็นคุณแม่ออกงานการกุศลเยอะไม่ค่อยมีเวลาอบรมลูกหนูในฐานะพี่สาวก็เลยจะช่วยทำหน้าที่แทนคุณแม่ไงคะขนาดโกรธควันแทบออกหูบัวไม่วายยียวนใส่แม่เลี้ยงอย่ามาดัดจริตลูกสาวฉันไม่เคยนับญาติกับอีพวกบ้านนอกบ้านป่าอย่างแกคำก็บ้านนอกสองคำก็บ้านนอกเราเกิดในถิ่นฐานต่างกันแล้วไงศักดิ์ศรีความเป็นคนมันไม่เท่ากันหรือถ้าคนเราจะวัดค่ากันจริงๆก็ควรวัดจากความดีเลวเหมือนอย่างที่ลูกคุณกำลังทำเรื่องบัตรสีอยู่นางบัวพูดให้มันดีๆนะลูกฉันทำอะไรที่เชิงบันไดด้านล่างดุสิตาได้แค่ยืนฟังบัวกับวรรณพรเถียงกันไม่กล้าตามขึ้นไปทันใดนั้นมีมือใครบางคนมาจับบ่าเธอสะดุ้งโยงหันขวับเห็นพงระพียืนมองอยู่ถามว่าเป็นอะไรทำไมถึงปากคอสั่นเธอยังไม่ทันจะตอบคำถามบัวเดินลงมาเสียก่อนวรรณพรตามมาเรียกให้บัวกลับมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนบัวไม่สนใจเดินผ่านหน้าพงระพีออกไปเลยดุสิตารีบวิ่งตามเขามองสองสาวสลับกับมองวรรณพรอย่างงงๆมีเรื่องอะไรกันหรือครับอุ๊ยยายวีกับแม่ไม่เคยอยากมีเรื่องอะไรกับแม่คนนี้หรอกแต่เขาน่ะสิเหมือนหมาบ้ามาด่าแม่ชอดๆว่าไม่ยอมอบรมสั่งสอนยายวีดูสิพีเด็กคนนี้มันไม่มีสัมมาคารวะเลยสักนิดนางดุสิตาวิ่งตามบัวจนทันอยากรู้วิภูษาว่าเป็นอย่างไรบ้างเธอไม่ได้พูดอะไรกับวิภูษาเพราะคิดดูแล้วเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเธอมันเป็นปัญหาของครอบครัวพวกเขาที่ต้องแก้กันเอง
ตัวใครตัวมันแล้วกันเอิบเข้าไปทำความสะอาดห้องให้เอกเจอสร้อยข้อมือผู้หญิงตกอยู่บนเตียงจำได้ว่าเป็นของวิภูษาเพราะเคยเอาสร้อยเส้นนี้ไปล้างทำความสะอาดให้เธอมาก่อนเอกเปิดประตูเข้ามาพอดีเพื่อจะเก็บของย้ายไปอยู่ที่อื่นฝากให้แม่ช่วยลาออกกับคุณท่านให้ด้วยเอิบเอาสร้อยเส้นนั้นให้เขาดูเพราะสร้อยเส้นนี้ใช่ไหมเองถึงต้องรีบไปจากที่นี่ทีแรกเอกทำไม่รู้ไม่ชี้ว่าพูดเรื่องอะไรสุดท้ายก็ยอมรับทั้งน้ำตาว่ามีอะไรกับวิภูษาและที่ทำไปทั้งหมดเพราะความรักที่มีต่อเธอเขายอมรับผิดทุกอย่างเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอเอิบตบหน้าลูกฉาดใหญ่คนกับสัตว์มันมีเลือดเนื้อเหมือนกันแต่มันต่างกันตรงที่คนรู้จักหักห้ามใจตัวเองเป็นคุณวิไม่ได้เป็นแค่ลูกนายจ้างที่มีพระคุณแต่เธอยังมีสามีแล้วแกทำเรื่องชั่วช้าแบบนี้ได้ยังไงทำได้ยังไง